สวัสดีค่ะพบกับแพรรายการ Food Diary by CP กันอีกเช่นเคยค่ะและอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยแพรไม่ได้อยู่กรุงเทพค่ะวันนี้แพรจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพค่ะนั่นก็คือเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีสถานที่ท่องเที่ยวแรกที่แพรอยากจะแนะนำเมื่อมาถึงพัทยานะคะบอกเลยว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะหรือว่าจะมาเป็นครอบครัวก็ได้กับที่ Underwater World พัทยาอุโมงค์ในฝันมหัศจรรย์โลกใต้น้ำค่ะที่นี่เนี่ยก็เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เป็นแหล่งให้ความรู้ค่ะมี3อุโมงค์หลักๆเลยโซนแรกเนี่ยก็จะเป็นโซนปะการังค่ะก็จะรวมพวกปลาการ์ตูนปลาสวยงามตัวเล็กๆมากมายเลยค่ะแล้วที่มันน่าตื่นตาตื่นใจคือเราเข้าไปในอุโมงค์เลยอ่ะเหมือนกับว่าเราอ่ะไปอยู่ในโลกใต้ทะเลแล้วก็มองขึ้นไปเห็นปลาว่ายผ่านตัวเราไปค่ะอุโมงค์ที่2นะคะจะเป็นอุโมงค์ปลาฉลามค่ะแล้วก็รวมปลาเหล่านักล่าทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปลาฉลามปลากระเบนหรือว่าปลาโลนันค่ะสำหรับอุโมงค์สุดท้ายนะคะจะเป็นอุโมงค์ Giant of สยามค่ะอุโมงค์นี้นะคะจะรวบรวมปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ค่ะไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนอเมซอนปลากระเบนเจ้าพระยาหรือว่าปลาน้ำจืดอื่นๆที่หายากของประเทศไทยค่ะเขายังมีกิจกรรมที่ให้นักประดาน้ำไปให้อาหารปลาด้วยค่ะแล้วก็ยังมีโซนอื่นๆอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนแมงกะพรุนเขาก็จะจัดรวบรวมการแสดงแมงกะพรุนหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะแล้วก็ยังมีตู้ปลามหัศจรรย์ซึ่งเราเนี่ยสามารถเอามือเข้าไปในตู้ปลาที่ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกด้วยค่ะบอกเลยว่าโซนนี้เนี่ยเด็กๆตื่นเต้นกันมากเลยค่ะถ้าใครมาถึงพัทยานึกถึงทะเลแล้วก็ควรจะมาดูชีวิตใต้ท้องทะเลที่นี่ค่ะบอกเลยว่ามาง่ายๆเลยค่ะอยู่ขวามือติดถนนสุขุมวิทค่ะสามารถมาที่นี่ได้ทุกวันเลยค่ะเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะและพิเศษมากๆเลยสำหรับแฟนๆรายการ Food Diary by CP ค่ะสำหรับใครที่มาพัทยาแล้วอยากจะลองมาเข้า Underwater World เราก็มีบัตรเข้าชม Underwater World ให้คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามรายละเอียดและกติกาได้ใน Facebook Fanpage Food Diary by CP นะคะไส้กรอกค็อกเทลไก่ตรา BKP หนังกรุบกรอบหอมกลิ่นร่มควันสนับสนุนโดยเครื่องดื่มเห็ด BKP ความรู้สึกดีๆที่ดื่มได้ทุกวันมาพัทยาครั้งนี้เราก็มาพักกันที่เมล่ามาเล่พัทยาค่ะเป็นอีกหนึ่งโรงแรมบูติกลักชัวรี่ที่ตั้งอยู่ริมหาดพัทยาค่ะสวัสดีค่ะเช็คอินค่ะเดี๋ยวรบกวนขอบัตรประชาชนลงทะเบียนหน่อยนะคะนี่ค่ะจองไว้ชื่อคุณผู้หญิงเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะเดี๋ยวรบกวนลงทะเบียนให้หน่อยนะคะโอเคโอ้ขอบคุณค่ะคุณผู้หญิงจองมาเป็นรูมไทยดีลักซ์ซีวิวนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีที่ทางด้านนี้นะคะได้ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสุขุมนันท์นะคะหรือว่าพี่เอสของเรานั่นเองเป็นโฮเทลแมเนเจอร์อยู่ที่โรงแรมเมล่ามาเล่ครับผมที่โรงแรมนี้นี่คือมีคอนเซปต์อะไรเอ่ยเพราะว่าเดินเข้ามานี่ค่อนข้างจะแตกต่างจากที่โรงแรมอื่น
ก่อนอื่นเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะครับเราได้อินสปิเรชันมาจากยุคที่อังกฤษรุ่งโรจน์ในเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับก็มีการสร้างโรงงานสร้างเหล็กมีการออกแบบเพราะนั้นก็จะเห็นว่าตัวของเหล็กเรามาใช้เป็นหลักๆแล้วรวมทั้งกระจกอะไรต่างๆเข้ามาใช้ในการออกแบบและดีไซน์ของโรงแรมด้วยให้มีความรู้สึกว่าเป็น English Retro Industrial นะคะพอเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเลย3สีหลักๆเลยที่เราเห็นก็จะมีขาวดำใช่ไหมคะแล้วก็มีสีน้ำเงินแล้วก็มีสีออกทองใช่ไหมคะสีน้ำเงินเองเป็นสีหลักของสีของทะเลอยู่แล้วที่เป็นตามชื่อของโรงแรมเนาะโรงแรมชื่อว่าเมรามาเร่เมรามาเร่เป็นภาษาอิตาลีเพราะนั้นเมราแปลว่ามองเมรามาเร่แปลว่าทะเลก็คือมองทะเลเพราะว่าเราอยู่เรียบถนนชายหาดแบบนี้ก็จะได้บรรยากาศที่เป็นทะเลด้วยนะครับเป็นภาษาอิตาเลียนเพราะว่าโรงแรมเป็นสไตล์ยุโรปนะครับรวมทั้งยังมีห้องอาหารชื่อ Pastry Addiction ตัวนี้เป็นเบเกอรี่นะครับเราก็มีดึงสไตล์อังกฤษรูปแบบอังกฤษแต่เป็นโมเดิร์นหน่อยนะครับก็ยังมีความเป็นสีทองเราก็มีได้รับรางวัลโรงแรมเป็น New Luxury Hotel Award นะครับตอนปี 2017 ตอนที่เราเปิดแล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็ได้เข้าร่วมโครงการ Green Hotel เป็นโรงแรมสีเขียวก็ได้รางวัลเป็นสีบรอนซ์เป็นหนึ่งในการที่ช่วยโปรโมทโรงแรมเหมือนกันว่าเราได้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกันเราพูดถึงตัวโรงแรมบ้างค่ะว่ามีรูปแบบยังไงมีห้องพักแบบไหนบ้างคะห้องพักเนี่ยเรามีทั้งหมด5รูมไทย5รูปแบบด้วยกันนะครับเริ่มต้นที่ห้องดีลักซ์นะครับภายในการออกแบบเนี่ยจะคอนทราสต์กับทางล็อบบี้มากๆก็จะดูสว่างดูมีความเราเรียกว่า full of joy แต่เราก็ยังคงมีความเป็นหรูหรานะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นห้องน้ำต่างๆที่เป็นหินอ่อนนะที่เราพยายามประดับแล้วก็มีทั้งกระจกอะไรที่อยู่ในห้องต่างๆแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นห้องดีลักซ์พรีเมียร์อันนี้ก็จะดูหรูหรามากขึ้นจะเห็นได้ว่าตรงหัวเตียงเนี่ยจะเป็นกระจกแบบลัสตี้ก็คือเป็นกระจกสนิมสีทองมันก็ดูมีความเป็นเรโทรย้อนยุคนิดนึงแต่ว่าก็ยังให้บรรยากาศที่มันดูหรูหราขึ้นอันนี้ก็ห้องนี้จะกว้างกว่าห้องปกตินิดนึงแล้วก็จะมีห้องน้ำที่ใหญ่ขึ้นห้องที่เป็น Family Suite ที่มีบ่งบอกถึงเป็นการเดินทางของครอบครัวหลังจากนั้นก็มีห้องที่เป็น Junior Suite ห้อง Junior Suite เราเรียกว่าเป็น Junior Suite Panorama View นะครับนอกจากนั้นก็จะมีห้อง Two Bedroom Suite ที่เราเรียกว่า Sensation อันนี้เรียกว่าเป็น Signature ของโรงแรมเลยเนื่องจากสีห้องจะออกเป็นโทนน้ำเงินสวีทแบบ2ห้องนอนนะครับแล้วก็มีตัวบัลคอนี่ที่เป็นแบบ2ฝั่งซึ่งได้วิวเต็มๆเหมือนกันนะครับแล้วรวมทั้งห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นตัวจากุซซี่ด้วยลูกค้านอนอาบน้ำแล้วก็มองผ่านกระจกก็จะเป็นเห็นวิวทะเลด้วยโอ้โหดูชีวิตดีมากเลยค่ะถ้านอกจากห้องพักเนี่ยเรายังมี facility อื่นๆอีกไหมเอ่ยนอกจากห้องพักเราก็มีสระว่ายน้ำที่อยู่ชั้น2นะครับเป็น outdoor รวมทั้ง fitness center ที่อยู่ชั้น2ด้วยเหมือนกันครับห้องอาหารนอกจากที่เราเกริ่นไปตอนแรกแล้วว่าเป็น Pastry Addiction แล้วเราก็มีตัว October Sky ซึ่งเป็นรูปแบบจะบอกได้ว่ามันเป็นสไตล์อิตาเลียนและก็ยุโรปผสมผสานกันต้องบอกเลยว่ารายละเอียดของโรงแรมเนี่ยเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมคือแพรว่าอธิบายไปอาจจะไม่เห็นภาพเนาะต้องให้คุณผู้ชมเนี่ยลองมาเองที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนคะเราตั้งอยู่ที่ถนนเลียบชายหาดนะครับก่อนถึงแยกพัทยากลางก็ถ้าสนใจสามารถไปที่เว็บไซต์โรงแรมได้นะครับก็ www.meramarehotel.com ตัวนี้จะมีทั้งแพ็กเกจต่างๆที่ตอบโจทย์กับลูกค้าเยอะมากไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคนไทยลูกค้าต้องการแพ็กเกจแบบ2วัน1คืนแบบนี้เรามีอยู่ในนั้นหมดเลยหรือจะโทรมาติดต่อโรงแรมก็ได้นะครับที่038-111-800จำง่ายๆครับและก็พิเศษมากๆเลยสำหรับแฟนๆรายการ Food Diary by CP ค่ะแค่เล่นเกมตอบคำถามนะคะใน Facebook Fanpage นะคะคำถามมีอยู่ว่าเมล่ามาเร่ซึ่งเป็นชื่อของโรงแรมเนี่ยมาจากภาษาอะไรแล้วก็แปลว่าอะไรค่ะแล้วก็ที่โรงแรมเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนของพัทยาค่ะง่ายๆเลยเป็นคำถามง่ายๆซึ่งสามารถแบบว่ากด playback ไปฟังได้เลยใช่ไหมคะแล้วถ้าใครที่ตั้งใจดูรายการตั้งแต่แรกก็คือตอบได้แน่นอนไม่ยากของรางวัลจะเป็นอะไรคะของรางวัลจะเป็นบัตรกำนันห้องพักนะครับห้อง Deluxe Garden View พร้อมอาหารเช้านะครับ2 ใบ
บอกเลยว่าของรางวัลนี่คือน่าสนใจมากๆเอาจริงๆนี่แพรอยากเล่นเองมากเลยค่ะแต่ว่าเขามีกฎว่าห้ามแพรกับทีมงานเล่นต้องรีบเข้าไปเล่นเกมในแฟนเพจเลยนะคะเพราะว่าได้มาพักที่นี่ตั้ง1 คืน 2 รางวัลเลยในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ใช่ครับเอาดอ อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของที่ร้านนี้ ใช่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชอบมานั่งตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปลงอินสตาแกรม พักเรื่องพัทยาสักแป๊บหนึ่งนะคะพี่แพรวมีเรื่องราวของร้านอาหารที่ไอคอนสยามมาฝากคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ไอคอนสยามอภิมหาโครงการเมืองจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะถ้าเราพูดถึงแฟชั่นนะคะตอนนี้มันไม่ใช่แค่เสื้อผ้าแล้วค่ะลามไปถึงอาหารแล้วนะคะแล้วในสายแฟชั่นอย่างเราจะไม่ลองอาหารได้ยังไงตอนนี้เทรนด์ของอาหารก็คืออาหารเพื่อสุขภาพค่ะแล้วก็มีคนแนะนำมาว่าที่เนี่ยเป็นอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็เป็นคาเฟ่สไตล์แบบฝรั่งเศสนะคะเพราะฉะนั้นสาวกสายแฟชั่นอย่างเราพลาดไม่ได้ค่ะและที่สำคัญนะคะคาเฟ่ที่นี่ก็คือแอลคาเฟ่เป็นคาเฟ่จากนิตยสารแฟชั่นระดับโลกค่ะที่นี่นะคะเป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวในประเทศไทยค่ะถ้าอยากจะชิมเนี่ยนะคะต้องมาที่นี่ไอคอนสยามเท่านั้นนะคะที่สำคัญเชฟเนี่ยเขาครีเอทเมนูนะคะสุดพิเศษเอาไว้ด้วยเพื่อเอาใจคนเมืองยุคปัจจุบันค่ะตอนนี้นะคะเขาก็อยู่กับคุณเมฆสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อยากให้เล่าความเป็นมานิดนึงของ El Cafe อะค่ะ เราเกิดจากความที่ว่าเรารังสรรค์ของความงามเพื่อสุขภาพนะครับ อืม มันจงมาเป็นอาหาร แล้วก็มีทั้งเครื่องดื่มไว้รองรับ แต่เขาบอกเลยว่าถ้า El Cafe เนี่ยมีแค่ที่นี่ที่เดียวคือไอคอนส ใช่ ยา ครับ มใน ผม ประเทศไทย ในประเทศ เนาะ ไทยแล้วก็ที่กรุงเทพ อยากจะให้คุณเมฆแนะนำนิดนึงดีกว่าว่าใน El Cafe เนี่ยมีอาหารอะไรแนะนำบ้างคะแล้วรสชาติดีรสชาติเด็ดของอาหาร ของเราที่เป็น บาๆ ตัวแนะนำนะครับผม ค่ะ จะเป็นส่วนของซุปอย่างแรกเลย ตัวนี้เนี่ยผู้หญิงชอบ ซุป ทาน จะ มา อิ่ ก มเหรอคะ ใช่ค เนี่ รั ย เราเสิร์ฟเป็นซิงเกิลช็อตนะครับผม อ๋อ ใช่อันนี้แบบตัวนี้กินแล้วสุขภาพดีแล้วก็ศูนย์แคลด้วย มันเป็นสไตล์ฝรั่งเศส ใช่ มันก็ ครับ จะเป็น ผม appetizer ใช่ครับผม มี main course มีอะไร ถู อก ต้อง ย่าง ครับ เงี้ย ผม ตัวนี้ก็คือเป็น เป็นไวท์ทรัฟเฟิลครับตัวนี้ มา อันนี้ เราก็จะดิบ เค็ม ลงไป นิดๆมันจะเป็น ก็คือเป็น ไวท์ เห็ ทรั ด ฟเฟิ นั่ ล นเอง แท้ใช่ครับผม อืมอืม อร่อยไหมครับ ของโปรดของเมนูไหนที่นิยมมากใครมาก็ต้องสั่ง ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมขอแนะนำเป็นตัวสลัดนะครับผมตัวนี้สลัดเนี่ยจะประกอบไปด้วยในส่วน คือ ของ เมนู อะโวคาโด นี้เลย ใช่ครับ จานนี้ ผมตัวนี้จะเป็นอะโวคาโดคีนัวนะครับส่วนประกอบหลักจะเป็นคีนัวแล้วก็มีแคปซิคัม3 สีนะครับแล้วก็มีมัชโปเตโต้แล้วก็ผสมกับ อุ๊ย อะโว แปล คาก โด เนอะ ซึ่งเอาไปเบลนด์ด้วยกัน โอ้ ก่อนทานเนี่ยก็คือมิกซ์ด้วยกันได้เลย อ่า แล้วก็ราดมอสซาเรลเวนกาแล้วก็อลิฟออยล์ แล้วมันอร่อยกว่าที่เคยกินอ่ะแล้วก็หอมด้วยเจ้าพริกเหลืองนี่ด้วย ใช่ครับ อะโวคาโดอ่ะไม่หนึบเกินไปด้วย ใช่ครับ แล้วก็ไม่เลี่ยนเพราะว่ามีพริกอยู่ วันนี้ แต่ เป็น เมนู ตัว ที่มาที่นี่ไม่สั่งไม่ได้ ต้องเป็นตัวนี้เลยครับ appetizer นะครับผมอันนี้เป็น chicken wing นะครับ rosemary เสิร์ฟกับ garlic chip ด้วยนะครับทานเสร็จแล้วก็ต้องกินกับตัวนี้ด้วย แพรวอ่ะเป็นคนกินกระเทียมไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเอาไปกริลหรือว่าเอา ตอน ไป นี้ ท เรา อด ก็ อะ จะไป ได้ overnight cooking นะครับเพื่อไปหมัก อ๋อคือหมัก ให้ ข้าม สูตรเรา คืน ใช่ครับ เพื่อให้มันกลมกล่อมแล้วก็เป็นสูตรเรซิปีเรา แล้วก็น้ำจิ้มมันดูเป็นไทยๆอะคะ มันจะตัวนี้จะเปรี้ยวอมหวานครับผม มันจะ นั่น juicy ขอบคุณค่ะ อีกอันหนึงนี่แพรวเป็นของโปรดของแพรวเลยพาเท อัน เบ นี้ โล เป็น portobello mushroom ใช่ เป็น ซึ่ง เส้นเพนเน่ ซึ่งอันเนี้ยให้สะใจมากเลยอะ ครั ค่ะ บ ชอบรายการเนี้ย อยากบอกเลยว่าถ้าใครชอบตัวพาราเบโลต้องสั่งอันนี้ถ้ามาที่ ที่นี่ El เท่านั้น Cafe ครับผม เพราะว่าได้แบบสะใจมาก นอกจากอาหารที่เป็นสไตล์ฝรั่งเศสแล้ว ครับ เรามีเครื่องดื่มซิกเนเจอร์ อันนี้เป็นยูสุเอสโซครับผม อ่ะก็คือเป็นส้มยูสุ ใช่ครับ ผสมกับ
เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ก็คือได้ดีถ้าสำหรับใครที่เป็นคอกาแฟเนาะ ใช่ครับ คือแพลวเป็นคนไม่ทานกาแฟ ครับ แต่ทีนี้คุณแม่ก็เลยแนะนำว่าอ่ะงั้นอยากให้ลองตัวนี้เขาก็เลยเอาตัวนี้มาดึง อันนี้เป็นสปาร์กิ้งต้มยำครับ มันมีใบมะกรูด แต่ไม่มีกุ้งนะครับ เป็นน้ำใส แต่ถ้าอยากจะกุ้งก็เชิญหม้อไฟนะคะ แต่ที่นี่ไม่มี ครับ ที่นี่เป็นสปาร์กลิง ใช่ครับ มันจะเป็นอินฟิวส์ของในส่วนของขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ เฮ้ยอร่อยมากแล้วมันมีเม็ดกลมๆคืออะไร เป็นสตรอ คะ เบอรี่ครับผม อ๋อ ก็คือเป็นคล้ายๆกับไข่ก็คือไข่มุกนั่นแหละ ใช่ แต่ว่าแทนที่มันจะเป็นแฟตเนอะ ใช่ครับ เราก็เป็นข้างในเป็นสตรอเบอรี่ ใช่ ซึ่ง ครับ มันก็ได้ มันจะเปรี้ยวๆหวานๆ texture แบบไข่มุกอะมีอะไรอีกคะ แล้วก็มีใน ที่ ส่วนของเมนูสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูของเมนคอร์สตัวนี้เป็นไข่น้ำเด็ดดักเล็กกงฟรีครับตัวนี้ ทีนี้มันมีทั้งหมดข้าว3สีข้าว3สีมีข้าวอะไรบ้างอะคะ ก็มีข้าวกล้องนะครับ ข้าวมันปูนะครับ ค่ะ แล้วก็ข้าวจัสมินไรซ์ก็คือข้าวหอมมะลิ ทีนี้แพลก็จะกินตัวเป็ดที่โรสมาบ้าง มาที่ขนม ตัวนี้เป็นซิกเนเจอร์ของเราครับ ตัวนี้ ค่ะ เขาเรียกว่าคราฟฟินหรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าบริออชนะครับผม อืม เป็นขนมสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ ก็จะแบบว่าค่ มั อน น ต้อ ข้าง งจะ สำเนียงเขาด้วยไหม บริออชครับผม ตัวนี้ก็จะแบบว่าจะกรอบนอกนะครับ แล้วก็นุ่มด้านในนะครับผม เหมือนแพลเลยอะกรอบนอกแต่จริงๆอะข้างในอะนุ่ม ข้างในจะเป็นครีมชีสนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านบนจะท็อปไปด้วยในของราสเบอร์รี่นะครับผม อันนี้ครีมก็จะเยอะมากเลยครีมชีส อร่อยไปอะอยู่ไม่ได้ แล้วตรงเนี้ยเนี่ยมันสุดยอดเลยอะเนี่ย ครับ กินมากันจนหมดแล้วเนี่ยค่ะ บนโต๊ะมีเจ้าหมาเจ้าตูบตัวหนึ่งที่เป็นเฟรนช์บูป่ะคะเฟรนช์ เป็น บู บู ล ล ด็ ด็ อ อก กครับผมประมาณ 2-3 เดือนก่อนเนี่ยเรามีอิลลัสเตเตอร์ซึ่งเป็นจิตรกรของคนฝรั่งเศสนะครับมาออกแบบให้กับทางร้านเรา คุณอะไร น คะ คุณโซลิเดตครับ คุณโซดีแดด เขาก็บอกว่า มาจาก ภาพ ฝรั่งเศส ใช่เลยครับ มา ผม ที่นี่เล ใช่ ยอืม แล้วก็มาวาดภาพในส่วนของผนังให้นะครับ อ่า แล้วก็เป็นในส่วนของเฟรนช์บูลด็อกด้วยเช่นกัน แต่ถ้าใครตอนนี้ทานครบ 1,000 บาทก็ได้กระเป๋านะฮะตอนนี้เป็นโปรโมชั่นทางร้าน แล้วก็ที่สำคัญเรื่ อ๋ อ อง ได้ สม ก ระเป๋า ทบทุน เป็น ด้ ลา วย นี้ ใช่ แล้วสมทบทุนไปช่วยอะไร ช่วยน้องห คะ มาน้องแมวครับผม เฮ้ย น่ารักมาก คือแต่ทีนี้ก็แปลว่าแต่ละซีซั่นถ้าเปลี่ยนรูปอะไรไปถ้าไม่ใช่หมาแมวแล้ว ก็คงเป็นอย่างอื่นแล้วก็ ใช่ครับ ทำแบบนี้ไป ใช่ครับ เรื่อยๆวิร้านนี้น่ารักขโมยกลับบ้านดีกว่า หล่อเล่น ทีนี้ให้ฝากถึง El Cafe นิดนึงว่าเราตั้งอยู่ตรงไหนของไอคอนสยามคะ เราตั้ง โซ อน ยู่ ไหน ที่ เอ่ย ชั้น 4 ครับผม สยาม ชั้ ทาน 4 กาชิมายะนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในส่วนของ El Cafe Thailand นะครับผมที่ ค่ะ Facebook แล้วก็ Instagram ค ทา รับ ง Facebook กับ Instagram นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปั้นคำหอมร้านขนมไทยหนึ่งเดียวบนชั้น 6 ไอคอนสยาม ที่มีขนมไทยสูตรโบราณนานาชนิดที่มีชื่อเสียงมากกว่า 40 ปี โคโค่อิชิบันยะ ร้านแกงกะหรี่ชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่น ที่มีชื่อเสียงมายาวนานกว่า 36 ปี ซึ่งร้านนี้โด่งดังด้านอาหารประเภทแกงกะหรี่ญี่ปุ่น แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบจนได้ฉายาว่า The House of Japanese Curryสำหรับมื้ออาหารเย็นแล้วก็มาทานกันที่ Pastry Edition ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของโรงแรมค่ะ บอกเลยว่าคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เบเกอรี่นะคะ แต่ว่ายังมีอาหารอีกมากมายเลยค่ะ
นี้นะคะก็เหมาะแก่การมานั่งจิบชาแล้วก็กินขนมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้แพทก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่ร้าน Pastry Addition ค่ะ ซึ่งพี่เชฟปราโมทพี่เชฟปราโมทเนี่ยคือเป็น Head Chef ของที่โรงแรมเมล่ามาเล่ ครับ แล้วก็ยังเป็นนายกสมาคม เชฟภาคตะวันออก เชฟภาคตะวันออก ครับ ด้วย พี่เชฟนี่คือดูแลอาหารทั้งหมด ทั้งหม ข ด อง ค โร รับ งแรมเลยใช่ไหม ครับ คะ ทั้งหมด โอ้แล้วนี่คืออลังการมาก เรามาเริ่มที่อันไหนก่อนดีกว่าคะ อันไหน อันนี้ดีกว่าค่ะอลัง อัน การ นี้เป็ มาน กเลย อัปเตอร์นูนทีนี่เซตบีฮะมาพร้อมกับชานี่เลือกได้ฮะ อ๋อ แต่อันนี้จะเป็นเมนูเฉพาะทาง โหนี่นะคิดดูนะสาวๆมากับแก๊งเพื่อนๆนะคะ ก็แบบสั่งเซตนี้เนาะ ใช่ครับ แล้วก็ถ่ายรูปกัน อันนี้จะขายดีมากเซตบี เหรอคะน่ารักจังเลย อันนี้เป็นมาการอง อืมแล้วก็อย่างที่บอกนอกจากมีเบเกอรี่แล้วเรายังมีอาหารคาวด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ อันนี้เป็นปลากระพงเผาครับกับซอสเรนทิลฮะ ม อันนี้จะเฮลตี้นิดนึง อ๋อแล้วด้านล่างก็ ข้าง จะ ล่าง แบ จะ บ เป็น ว่า แมสฮะ เป็นแบบว่ามันบด มันฝรั่ง อร่อย อ ค่ะ ร่อยนะครับ พิซซ่านี่คือเป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่เลยปะคะ จริงๆแล้วพิซซ่าเนี่ยมันกลม ค่ะ แต่เรามานั่งคิดว่าถ้าทำยังไงให้มันแตกต่างจากคำว่าพิซซ่า เราก็เลยมาคิดเป็นปอกาเซีย พอปอกาเซียปุ๊บเราก็ต้องใส่เครื่องเทศของอิตาลีเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่จากกลมให้เป็นคล้ายๆลับบี้ รสชาติเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ แป้งบางกรอบแล้วก็หอมชีสมากๆเลย มาลองชิมนี้บ้างดีกว่า อันนี้ อัน ก็ นี้ อร่อย แปลก นะ ตามากเลย ครั ค่ะ บ นี่คืออะไรเอ่ย อันนี้ก็บะหมี่หมูตุ๋นต้มยำครับ ค่ะ เราก็มานั่งคิดว่าทำยังไงจะให้มันอยู่ในจานเดียวกัน โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปคำนึงถึงเครื่องปรุง อ๋อ ก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา ก็คือปรุงรสมาให้เสร็จสับ เรียบ เล ร้อย ย เลยครับ อืมน่ากินมากอ่ะ ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ ครับ อืมอร่อยเลยอะเรามาปิดท้ายด้วยของหวานดีกว่า เป็นเบอร์รี่คัมเบิลครับไส้จะเป็นเบอร์รี่มิกเบอร์รี่แล้วก็ห่อด้วยคัมเบิลแล้วก็เอาไปอบ เนาะมันก็จะมีความแบบกรึบๆ ใช่ หน่อ ฮะ ยเนาะ เวลา แว กินอาหาร ว กินขนม เปรี้ยว มันต้องมีกรุบๆมันจะทำให้เราเท็กเจอร์มันจะขึ้น ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเบอร์รี่ค่ะ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นคุกกี้ที่นำไปบดแล้วก็นำมาโรยด้านบนค่ะ บอกเลยว่ากินคู่กับไอศครีมวานิลาเนี่ยได้ความรู้สึกหวานมันแล้วก็กรุบกรอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ย้ำเลยว่าที่ร้านนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เบเกอรี่ไม่ได้มีแค่ของหวาน ครับ ยังมีของที่เป็นเมนคอร์สด้วยใช่ไหมคะ เรายังมีเมนูอีกเยอะมากครับ มีอีกเยอะเลยใช่ไหม เราให้ คะ ลูกค้ามาทานครับ ต้องมาเองไอศครีมก็มีหลายรสมากๆ ครับ เค้กก็มีเยอะมากๆเครื่องดื่มก็เยอะมากๆเช่นเดียวกัน ซึ่งร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ตรงข้างหน้าของแรมเมล่ามาเล่นะคะ ซึ่งก็คือหาง่าย ๆเลย เดินมาปุ๊บเลี้ยวเข้ามาได้เลย ครับ วิวนี่คือดีมากค่ะ เป็นกระจกล้อมรอบแล้วก็เห็น เห็น ชา ทะ ย เล หาดด้วย ครับ ที่นี่นะคะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 ทุ่มเลย ครับผม เนาะแวะมาได้วันนี้ขอบคุณพี่เชฟมากนะ ครั คะ บ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่พักสวยๆ สบายๆ ให้แพรได้มาพักผ่อนกับที่โรงแรมเมล่ามาเล่พัทยาค่ะ สัปดาห์หน้าแพรก็ยังอยู่กับที่พัทยาค่ะ อย่าลืมติดตามชมว่าแพรจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจของพัทยามาฝากคุณผู้ชม ดูรายการแล้วอย่าลืม Subscribe ใน YouTube Channel Food Diary by CP และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ใน Facebook Fanpage Food Diary by CP ค่ะ สำหรับวันนี้แพรขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ